Brain Food TH Channel ภูมิใจเสนอปู่โสมเฝ้าทรัพย์บ้านไม้สักทรงไทยเก่าแก่หลังใหญ่ตั้งตระหง่านอย่างโดดเด่นท่ามกลางป่ารกต้นไม้ครึ้มห่างไกลผู้คนและชุมชนต้นไม้สูงใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาบดบังแสงแดดจนพื้นดินด้านล่างมืดครึ้มราวกับยามค่ำคืนเสียงลมพัดโชยผ่านใบไม้แห้งดังเสียงกระซิบแผ่วเบาบรรยากาศวังเวงเย็นเยือกหลังคาทรงไทยโบราณผุพังไปตามกาลเวลาบานประตูหน้าต่างไม้สลักลวดลายอย่างสวยงามล้วนผุพังมีเรื่องเล่าขานกันว่าภายในบ้านร้างหลังนี้มีวิญญาณของปู่โสมผู้เป็นเจ้าของเดิมคอยเฝ้าทรัพย์สมบัติมหาศาลที่ซ่อนอยู่ภายในบ้านหลังนี้ณัฐพลหนุ่มนักสำรวจที่หลงใหลในเรื่องราวลึกลับได้เดินทางมายังหมู่บ้านแห่งนี้หลังจากที่ได้ยินเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับบ้านร้างของปู่โสมและสมบัติมหาศาลที่ถูกซ่อนเอาไว้เขาได้พบกับตากล่ำซึ่งเป็นคนเก่าแก่ของหมู่บ้านนี้โดยตากล่ำได้ให้ความเอื้อเฟื้อให้ณัฐพลเข้าพักอาศัยที่บ้านของตนเป็นการชั่วคราวและหลังจากที่รับประทานอาหารมื้อเย็นเสร็จณัฐพลได้แจ้งความประสงค์กับตากล่ำว่าอยากจะเข้าไปสำรวจภายในบ้านร้างของปู่โสมณัฐพลพูดขึ้นว่าลุงครับผมอยากจะเข้าไปสำรวจในบ้านร้างหลังนั้นจริงๆนะครับท่ามกลางแสงไฟจากตะเกียงตากล่ำเพ่งมองไปยังใบหน้าของชายหนุ่มพลางถอนหายใจแล้วพูดว่าบ้านหลังนั้นไม่ธรรมดาอย่างที่คิดนะเอ็งเคยได้ยินเรื่องเล่าอาถรรพ์เกี่ยวกับปู่โสมหรือเปล่าณัฐพลตอบว่าผมก็เคยได้ยินมาบ้างครับว่าในบ้านร้างหลังนั้นมีทรัพย์สมบัติมหาศาลซ่อนอยู่ตากล่ำพูดต่ออีกว่าข้าเองก็ได้ยินเรื่องเล่ามาตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ย่าตายายแล้วสมบัติอาจจะมีหรือไม่มีก็ไม่มีใครเคยได้เห็นหรืออาจจะมีคนเคยได้เห็นแต่คนเหล่านั้นก็ไม่มีโอกาสได้พูดต้องเอาชีวิตมาทิ้งที่บ้านหลังนั้นกันหมดตายตกกันไปก็เยอะเวลาผ่านไปคนแล้วคนเล่าไม่ว่าจะเป็นพวกหมอผีหรือผู้มีวิชาอาคมต่างๆใครก็ตามที่เข้าไปในบ้านหลังนั้นแล้วอยากจะเอาสมบัติต่างก็ต้องพบจุดจบที่น่าเศร้าบางคนหากไม่ตายแต่ก็เสียสติเป็นบ้าไปเลยก็มีอย่างคนในหมู่บ้านนี้ไอ้อ่ำลูกตามีที่บ้านอยู่คุ้มวัดโน่นตอนนี้เป็นบ้าไปแล้วพร่ำเพ้อแต่ว่าปู่โสมจะมาฆ่ามันพ่อมันต้องให้ไปอยู่วัดกับหลวงตาเทิมก็พอจะทำให้สงบลงได้บ้างแต่ก็ยังคุ้มดีคุ้มร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวบ้าพูดกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องส่วนณัฐพลก็ยังดื้อดึงแต่ผมก็ยังอยากลองไปพิสูจน์ดูครับถ้าไม่มีสมบัติก็แค่กลับออกมาตากล่ำถามต่อแล้วเองไม่กลัวหรือณัฐพลตอบว่าไม่กลัวครับผมอยากรวยมากกว่าตากล่ำได้ยินดังนั้นก็หัวเราะในลำคอฮึฮึฮึแล้วพูดต่อว่าก็แล้วแต่เองนะแต่ข้ากลัวเองจะเอาชีวิตมาทิ้งที่นี่เหมือนพวกคนอื่นๆซะมากกว่าเอาละดึกแล้วข้าขอไปนอนก่อนนะเองก็นอนพักซะเดินทางเหนื่อยมาทั้งวันนี่หลังจากนั้นทั้งสองคนก็แยกย้ายกันไปนอนทางด้านณัฐพลเมื่อแยกตัวมาที่ห้องนอนแล้วก็นอนไม่หลับ
กระสับกระส่ายพลิกตัวไปมา จะด้วยว่าแปลกที่ หรือว่าจิตใจมัวแต่คุ้นคิดถึงเรื่องราวที่ตากำเล่าให้ฟัง จะว่าไม่กลัวก็ไม่เชิง ความจริงแล้ว เขาเองก็กลัวอยู่เหมือนกัน แต่ด้วยความที่อยากได้สมบัติ ก็เลยพอจะข่มความกลัวลงไปได้ เขานอนคิดและตั้งใจว่า พรุ่งนี้เขาจะไปที่บ้านร้างหลังนั้น คิดแล้วก็พลอยหลับไป มาตกใจตื่นอีกที รู้สึกว่าเหมือนมีการเคลื่อนไหวภายในห้อง เอ๊ะ หรือว่าจะมีใครเข้ามาในห้อง ตอนแรกก็นึกว่าเป็นตากล่ำ จึงถามออกไปว่า ลุงกล่ำ ลุงกล่ำเหรอครับ และเมื่อเขาลืมตาขึ้น ทันใดนั้นเอง เขาก็เห็นภาพชายชรา ผมเผ้าขาวโพลนรุงรัง หน้าตาโกรธเกลี้ยว ลอยโฉบไปมาอยู่ในห้อง กลิ่นเหม็นเน่าสาบสางรุนแรง จนเขาแทบจะอาเจียน แต่ว่าความกลัวมีมากกว่า เขาจึงร้องออกมาอย่างสุดเสียง ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย ตากล่ำรีบเข้ามาในห้อง แล้วเขย่าตัวชายหนุ่ม ที่ยังนอนหลับตาแล้วโวยวายร้องเสียงดัง ตากล่ำถามขึ้น พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม เป็นอะไร เรียกไปก็เขย่าตัวชายหนุ่มที่เหงื่อออกท่วมไปทั้งตัว ณัฐพล เมื่อเริ่มรู้สึกตัวจึงลืมตาขึ้น บอกกับตากล่ำ ลุงครับ ผมฝันร้าย แต่ในฝันมันเหมือนจริงมาก มีผู้ชายแก่ๆผมยาวรุงรังหน้าตาโกรธเกรี้ยว ลอยโฉบไปมาอยู่ในห้อง กลิ่นเหม็นเน่าสาบสางยังติดจมูกผมอยู่เลย ตากล่ำจึงพูดว่าข้าว่าเองคิดมากไป ก็เลยเก็บเอาไปฝันละมัง ณัฐพลตอบว่า แต่มันเหมือนจริงมากนะครับลุง ตากล่ำจึงพูดต่อ เอาละไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วข้าจะกลับไปนอนต่อแล้วนะ ณัฐพลเอ่ยปากขอบคุณ ขอบคุณนะครับลุง แล้วณัฐพลก็ล้มตัวลงนอน ครุ่นคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าเป็นเรื่องจริง หรือเป็นเพียงแค่ความฝัน แล้วเขาก็ผล็อยหลับไปจนถึงเช้า บรรยากาศยามเช้าในชนบทสดชื่น ไม่มีกลิ่นควันจากท่อไอเสียของรถยนต์ ผู้คนในตลาดประจำหมู่บ้านคึกคัก ชาวบ้านต่างนำของมาขายกันมากมาย ทั้งขายผัก ขายกับข้าว ขายขนม และผลไม้ต่างๆ และที่ตลาดนี้เอง ณัฐพลได้พบกับน้าชม ซึ่งเป็นคนในหมู่บ้าน ทั้งสองได้นั่งคุยกันที่ศาลากลางหมู่บ้าน โดยน้าชมได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับปู่โสมหลายเรื่อง เช่น คนที่เข้าไปในบ้านของปู่โสม แล้วมีอันต้องกลับออกมาตายข้างนอกบ้านโดยไม่ทราบสาเหตุ และลักษณะการตายของแต่ละคนก็แตกต่างกัน บางคนก็ตกบันไดคอหักตาย บางคนก็ช้ำในเลือดออกปากออกจมูกจนตาย และบางคนพอออกจากบ้านปู่โสมไปแล้ว วิ่งหนีไปผูกคอตายที่บ้านตัวเองก็มี และบางครั้งก็มีชาวบ้านเห็นปู่โสม ออกมาเดินอยู่รอบๆบ้านร้างในเวลากลางคืน พร้อมกับเตือนณัฐพลให้ระวังอันตราย หากคิดที่จะเข้าไปในบ้านของปู่โสม คุยกันได้สักพัก ณัฐพลก็ขอตัวกลับไปยังบ้านของตากล่ำ ชายหนุ่มซื้อข้าวของและกับข้าวมากมาย กลับไปฝากตากล่ำด้วย เมื่อกลับมาถึงบ้านของตากล่ำ ณัฐพลส่งเสียงร้องเรียก ลุงกล่ำครับ ผมซื้อกับข้าวมาเยอะเลย มาครับ มาทานข้าวด้วยกัน ตากล่ำส่งเสียงตอบออกมาจากข้างในบ้าน เออ ขอบใจนะ แต่ทีหลังไม่ต้องซื้อมาเยอะขนาดนี้ก็ได้ข้าแก่แล้ว กินไม่เยอะหรอก จากนั้นคนทั้งสองก็ร่วมกันรับประทานอาหารเช้า ตากล่ำถามขึ้นว่า เป็นไงบ้างล่ะ เรื่องเมื่อคืนนี้ เองคิดว่ายังไง
ณัฐพลตอบว่าผมว่าผมฝันไปนะ แต่ในฝันมันก็เหมือนเรื่องจริงมาก แล้วเองกลัวไหม ผู้เฒ่ากล่ำถาม ณัฐพลตอบว่าจะว่าไม่กลัวก็ไม่ใช่ มันก็มีบ้างนิดหน่อยครับ ตากล่ำถามต่อ เองยังอยากจะไปเอาสมบัติเขาอีกไหมล่ะ ฝ่ายณัฐพลถามกลับ แล้วลุงคิดว่าเมื่อคืนนี้เป็นปู่โสมเหรอครับ ตากล่ำตอบว่าข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ข้าคิดว่านะ ของใคร ใครเขาก็รักก็หวง เขาคงไม่อยากยกให้ใครหรอก ฝ่ายณัฐพลพูดต่ออีก หน้าตาจริงจังมาก แต่ลุงครับ ผมมาคิดดูแล้ว มันไม่ใช่แค่เรื่องทรัพย์สมบัติ ผมบอกตามตรง จากเรื่องเมื่อคืนนี้ นอกจากความกลัวแล้ว ผมเริ่มมีความรู้สึกแปลกๆ ผมว่าผมรู้สึกสงสารปู่โสมมากกว่า ที่ปู่โสมแกยังยึดติดกับทรัพย์สมบัติเหล่านั้นทำให้ดวงวิญญาณของแกผูกพันไปไหนไม่ได้ จะไปผุดไปเกิดก็ไม่ได้ ผมมีความรู้สึกว่า ผมอยากให้ปู่โสมปล่อยวาง พ้นทุกข์และไปผุดไปเกิดสักทีอะครับ ผมควรทำยังไงดี ณัฐพลพูดกับตากล่ำอย่างจริงใจ ตากล่ำได้ฟังดังนั้น ก็เพ่งมองไปที่ใบหน้าของชายหนุ่มอีกครั้งเหมือนเมื่อคืนนี้ พลางถอนหายใจอีก เหมือนเมื่อคืนเป๊ะ แล้วตอบว่าข้าก็เคยคิดเหมือนเอง แต่ข้าไม่รู้จะทำยังไง ยิ่งเห็นพวกคนที่มาหวังเอาสมบัติของปู่ต้องตายตกไปตามกัน ก็ยิ่งคิดว่าตราบใดที่ยังมีคนโลภมากเหล่านี้มาที่นี่ ปู่จะยิ่งสร้างบาปให้กับตัวเองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และจะไม่มีวันสิ้นสุด ณัฐพลพูดต่ออีก ลุงครับ ผมอยากช่วยปู่โสม ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมเป็นอะไรไป ทำไมผมถึงคิดอย่างนี้ แต่ผมสงสารปู่โสม ผมอยากช่วย ผมจะทำยังไงดี ตากล่ำครุ่นคิด พลางออกความเห็น เราลองไปปรึกษาหลวงตาเทิมดูดีไหม เผื่อท่านจะมีอะไรแนะนำพวกเราได้ ณัฐพลตอบตกลง ดีครับลุง งั้นเราไปกันเถอะ และแล้วทั้งสองคนก็ไปหาหลวงตาเทิมที่วัด มาถึงวัด หลวงตาเทิมกำลังนั่งสมาธิ พลันเจ้าจุก เด็กวัดตัวแสบ เดินสายอาดพาตากล่ำกับณัฐพลเข้ามาพบ พลางร้องเรียกเสียงดัง หลวงตาครับ ตากล่ำพาใครก็ไม่รู้มาหาครับ หลวงตาเทิมละจากสมาธิ ลืมตาขึ้น เพ่งมองไปที่ใบหน้าของชายหนุ่ม เหมือนที่ตากล่ำเคยมอง แต่หลวงตาเทิมไม่ได้ถอนหายใจ แล้วพูดขึ้นว่า มาแล้วแล้วพ่อ ณัฐพลตอบแบบงงๆ คือครับ ตากล่ำถามขึ้น หลวงพ่อรู้จักกับพ่อหนุ่มคนนี้ด้วยเหรอครับ หลวงตาเทิมตอบ มันก็ไม่เชิงหรอกโยม แต่ว่าคนเราอะนะ ไม่ว่าจะเกิดชาติไหนภพไหน ถ้ายังมีเวรกรรมร่วมกัน ก็ต้องได้มาพานพบกันจนได้ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะโยม ฝ่ายณัฐพลยังงงอยู่ ก็เลยถามหลวงพ่อต่ออีก แต่ว่าหลวงพ่อครับ ผมก็ยังงงอยู่ดี หลวงตาเทิมตอบว่า ก่อนในชาติที่แล้ว โยมณัฐพลเป็นพ่อของปู่โสมแกน่ะสิ ส่วนตาเฒ่ากล่ำในชาตินี้ก็เป็นโหลนห่างๆของแก ณัฐพลหันไปถามตากล่ำ อ้าวลุงกล่ำไม่เห็นบอกอะไรผมเลย ตากล่ำจึงตอบว่า ลุงก็ว่าจะบอก แต่ก็ไม่รู้จะบอกทำไม ก็เพราะเห็นว่าในตอนแรก เองก็อยากได้สมบัติเขา ลุงก็เลยไม่อยากพูดอะไร เกรงจะขัดเคืองใจกันไปเปล่าๆ
เจ้าจุกเด็กวัดตัวแสบนั่งเท้าคางฟังอย่างตั้งใจพอสบโอกาสก็ถามทะลุกลางป้องขึ้นมาว่าอ้าวแล้วหลวงตาล่ะครับเป็นใครหลวงตาเทิมได้ฟังดังนั้นก็พูดเสียงดังข้าไม่ได้เป็นใครทั้งนั้นแหละข้าก็เป็นหลวงตาของเองอยู่นี่ไงเดี๋ยวปั๊ดไม่ใช่เรื่องของเด็กจะไปเล่นที่ไหนก็ไปอินนี่เจ้าจุกเสียงอ่อยครับถามนิดถามหน่อยไม่ได้เลยหลวงตาเทิมพูดต่อพลางเงื้อมือขึ้นยังไม่ไปเจ้าจุกตอบพลางวิ่งหนีไปแล้วครับรีบเลยครับเมื่อเจ้าจุกวิ่งหนีไปแล้วณัฐพลหันมาทางหลวงตาเทิมแล้วถามขึ้นว่าหลวงพ่อครับถ้าอย่างนั้นผมพอจะช่วยอะไรปู่โสมได้บ้างครับหลวงตาเทิมยิ้มอย่างใจดีแล้วตอบว่าโยมช่วยได้เยอะเลยแหละและมีโยมคนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยโยมโสมได้จากนั้นหลวงตาเทิมตากล่ำและณัฐพลก็พากันมาที่บ้านร้างของปู่โสมในตอนนั้นเองเป็นเวลาโพลเพลใกล้จะมืดแล้วความเงียบสงัดแผ่ปกคลุมไปทั่วบริเวณบ้านทรงไทยหลังใหญ่ตั้งเด่นเป็นสง่าท่ามกลางป่ารกทึบหลังคาบ้านที่ชำรุดทรุดโทรมเผยให้เห็นโครงสร้างไม้ที่ผุพังตามกาลเวลาผนังบ้านที่แตกร้าวเต็มไปด้วยร่องรอยของความชื้นและตะไคร่น้ำราวกับแผลเป็นที่บอกเรื่องราวในอดีตที่น่าสะพรึงกลัวประตูหน้าต่างผุพังบรรยากาศที่เงียบสงัดและมืดมิดเสียงลมที่พัดโชยผ่านทำให้เกิดเสียงเอี๊ยดอาร์ตของไม้เก่าๆดังขึ้นเป็นระยะราวกับมีบางสิ่งบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ภายในบ้านหลังนี้ณัฐพลรู้สึกถึงความเย็นเยือกขนลุกไปทั่วทั้งร่างกายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนพลางนึกในใจว่าทำไมเขาถึงรู้สึกแบบนี้ตัวเขาเองก็ออกสำรวจสถานที่ลึกลับต่างๆบ่อยมากแต่ไม่ค่อยจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับเขาเหมือนในครั้งนี้แต่ก็ยังอุ่นใจที่มีหลวงตาเทิมและตากล่ำมาด้วยบรรยากาศภายในบ้านมืดมิดและเงียบสงัดเสียงลมพัดผ่านช่องลมของหน้าต่างไม้ดังเอี๊ยดอาร์ตสร้างความน่ากลัวขนพองสยองก้าวยิ่งนักณัฐพลและตากล่ำใช้ไฟฉายส่องไปรอบๆส่วนหลวงตาเทิมก็ยืนอยู่ใกล้ๆกันภายในบ้านยังมีข้าวของเครื่องใช้เก่าแก่ตกแต่งอยู่มากมายแต่ทุกอย่างถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นหนาเตอะเงาของวัตถุต่างๆที่ทอดเงาลงบนผนังดูดำทะมึนเหมือนกับดวงวิญญาณที่กำลังมองมายังผู้มาเยือนขณะที่ทั้ง3 คนกำลังเดินสำรวจอยู่บริเวณห้องโถงใหญ่พลันก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนอยู่ชั้นบนคนทั้ง3จึงเดินขึ้นไปชั้นบนทันทีเมื่อขึ้นมาถึงชั้นบนคนทั้ง3ก็พบกับห้องโถงขนาดใหญ่ที่ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้สักทองโบราณตรงกลางห้องมีตู้ไม้สักขนาดใหญ่ปิดสนิทณัฐพลค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ตู้ไม้สักและเปิดออกอย่างช้าๆภายในตู้มีลังใบใหญ่เต็มไปด้วยแก้วแหวนเงินทองและอัญมณีมากมายทันใดนั้นเองก็มีเสียงร้องตะโกนดังขึ้นมาจากทางด้านหลังหยุดนะนั่นมันสมบัติของข้าเมื่อคนทั้ง3หันไปมองก็พบกับร่างของชายชราผมขาวรูปร่างผอมสูงลอยอยู่ตรงหน้าเขาก็คือวิญญาณปู่โสมผู้เฝ้าสมบัตินั่นเองวิญญาณปู่โสมพุ่งเข้ามาหาณัฐพลด้วยความรวดเร็วแต่ณัฐพลก็สามารถหลบหลีกได้ทันทั้งสองเริ่มต่อสู้กันอย่างดุเดือดและก่อนที่จะมีใครบาดเจ็บกันไปมากกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นผีหรือคนหลวงตาเทิมจึงพูดขึ้นว่าโยมโสมพวกเรามาดี
มาช่วยเหลือและมาเพื่อปลดปล่อยโยมออกจากบ่วงทุกข์ทรมานทั้งหมดนี้ปู่โสมเถียงเสียงดังข้าไม่ทุกข์หลวงพ่อก็เอากับเขาด้วยเหรอเป็นพระนะเราหลวงตาพูดขึ้นอีกโยมโสมใช้สติตั้งมั่นพิจารณาดูให้ดีว่าพ่อหนุ่มคนนี้เขาเป็นใครวิญญาณปู่โสมเพ่งมองไปที่ใบหน้าของณัฐพลเหมือนที่ตากล่ำและหลวงตาเทิมเคยมองแต่วิญญาณของปู่โสมนั้นไม่ได้ถอนหายใจฮ่าฮ่าฮ่านี่มันนิยายผีหรือนิยายตลกกันแน่ผู้เขียนก็ยังงงอยู่ค่ะกลับมาค่ะต่อวิญญาณของปู่โสมเมื่อได้เพ่งพิจารณาตามที่หลวงตาเทิมบอกพลันน้ำตาก็หลั่งไหลออกมาปากก็เรียกพ่อครับผมทำตามคำสั่งของพ่อมาตลอดผมรักพ่อรักแม่และครอบครัวของเราผมพยายามอย่างที่สุดแล้วที่จะปกป้องทรัพย์สมบัติที่เป็นมรดกตกทอดของครอบครัวเราเอาไว้ณัฐพลจึงพูดขึ้นว่าปู่ครับปู่ฟังผมนะครับถึงแม้ว่าในชาติที่แล้วผมจะเป็นพ่อของปู่แต่ปู่เห็นไหมครับพอผมตายและไปเกิดใหม่ในรูปกายใหม่แล้วผมจึงละทิ้งทุกอย่างเห็นไหมครับว่าผมจำปู่ไม่ได้และถ้าไม่ได้หลวงตาเทิมช่วยปู่เองก็จำผมไม่ได้เหมือนกันแต่คนเราละสังขารไปแล้วจึงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นปล่อยวางคำสัญญาต่างๆที่ผมมีต่อปู่และที่ปู่มีต่อผมซะส่วนทรัพย์สมบัติเหล่านี้มันไม่มีความหมายอะไรต่อผมกับปู่อีกต่อไปแล้วจงปล่อยวางไปสู่สุคติและไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดีเถอะครับวิญญาณปู่โสมตอบว่าครับพ่อผมจะทำตามที่พ่อบอกฉับพลันวิญญาณปู่โสมก็ยิ้มแย้มหน้าตาสดใสขึ้นบ่งบอกว่าเต็มไปด้วยความสุขความสบายใจและหมดสิ้นจากความทุกข์ทั้งปวงหลวงตาเทิมกล่าวต่อว่าโยมโสมทำใจให้สบายนะตั้งสมาธิไว้นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะพร้อมกับบริกรรมคาถาจากนั้นวิญญาณของปู่โสมก็กลายเป็นควันสีขาวลอยขึ้นสู่ด้านบนและหายลับไปณัฐพลและตากล่ำพากันยกมือไหว้สาธุตากล่ำในฐานะทายาทคนเดียวของปู่โสมได้ยกที่ดินและบ้านหลังนี้ให้เป็นที่สร้างวัดและเพื่อเป็นที่ระลึกถึงปู่โสมจึงตั้งชื่อว่าวัดโสมนัสส่วนแก้วแหวนเงินทองทรัพย์สมบัติต่างๆนั้นทั้งตากล่ำและณัฐพลไม่ประสงค์ที่จะเก็บมาไว้เป็นของตนคนทั้งสามได้เห็นตรงกันว่าควรเก็บรวบรวมแล้วบรรจุไว้ในวัดนั่นเองทางด้านณัฐพลเมื่อต้องเจอกับเหตุการณ์เช่นนี้จึงเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาและเพื่อเป็นการแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับปู่โสมเขาจึงตัดสินใจบวชเป็นพระไปตลอดชีวิตและเมื่อพระณัฐพลนั่งสมาธิในสมาธินั้นก็เกิดนิมิตเป็นภาพปู่โสมเดินทางไปสู่สุคติในสัมปรายภพเรื่องราวของปู่โสมและทรัพย์สมบัติจึงกลายเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาถ้าผู้เขียนจะติดตลกไปนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะไม่อยากให้กลัวผีกันจนเครียดนะคะดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องและจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีค่ะ